ฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นรถเยอะๆเนี่ยตอนนี้นะครับเป็นที่ซ้อมของเจ็ตสกีนะครับของฝั่งลาวนะครับเนี่ยครับเป็นที่ซ้อมเจ็ตสกีของเขานะครับแล้วทางฝั่งนี้ก็เป็นของนรข.ครับนี่ครับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนะครับเนี่ยครับกำลังมุ่งหน้ามาจะประกบจะจบครับอันนี้เวลานรข.เราครับท้องฟ้ากำลังสวยเลยนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกวันนี้ก็นะครับเทียบเข้าสู่ฝั่งทางสีเชียงใหม่นี่ครับกำลังจะเข้าสู่นี่นะครับของสีเชียงใหม่แล้วก็จะมีท่าตามนี้แหละครับบ๊ายบายให้เด็กบ๊ายบายบ๊ายบายครับเลยครับเพื่อนร่วมทางครับมาแล้วจอดสักหน่อยโน่นเลยครับโอ้มาแล้วครับกำลังซิ่งอยู่เลยยั่วแล้วไอ้มันก็ยิ้มแล้วก็ไปขัวไม่สบายหมากกันมาเนี่ยบีบเลยไม่ใช่เด้อเดี๋ยวอะไรนะฝั่งไทยนะครับด้านนี้จะเป็นฝั่งของด้านสปป.ลาวครับเวลาภูเขาน้ำมันแห้งเยอะต้องมีเวลาสักหน่อยต้องไงนั่นเนาะถ่ายได้สวยตอนเขามาจอดขับเรือถ่ายรูปที่กลางแม่น้ำโขงครับเรือที่มีนางแบบเสื้อเหลืองนะครับเขาอยู่โชว์เทพอยู่ถ่ายโชว์เท่แหม